เอาไปกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวมุมครับตานขมุมนะครับเอาโหเอาแล้วครับคาบคอครับไม่ยอมครับจะบุญรอดนะครับขนหลุดแล้วครับไปครับโอ้ยมา